บายดีพ่อแม่พี่น้องFC แถบแพงสมองสุบอนสุโขสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซาโบซาแนลเนาะพี่น้องตอนนี้ซาโบก็สิออกหน้าเบิ่งงัวกับน้องเวียเพราะว่ามีงัวตัวหนึ่งเจ็บขาผูกไว้อยู่หน้าต้องเอาน้ำเอาเพื่องให้กินผูกไว้อยู่ตลาดเตียงต้องออกไปเจาะแต่ละมื้อเนาะสิขึ้นก็ใช่บอกเดี๋ยวสิขึ้นสายประธานฝนตกเป็นอะไรเนาะมาหาเล่นน้ำเด้อปิงกำลังหยืดได้ฝนตกใหม่ป้าแดดจนต้นไม้กรอบหมดเนาะแดดจนต้นไม้ตายบนเนาะเป็นได้อีลุงวังเขายังมาถิ่มขยะจะน่าจะเต็มว่าอันตายแต่อยากมาอยู่นี่ย้อนมาอยากให้คนมาถิ่มขยะใส่หน้าเขาแห้งมาถิ่มใส่หน้าใช่ปะโทรเอาดีๆเด้อทางลงหวยพี่น้องไว้ตัดอูตันให้เห็ดพายประธานน่ะมันไล่มาทางเสาตะกี้มันไล่หลัดมาทางหวยมันขาไม่เห็ดพายนำรถเลยมาทางเสาแม่ลงบอกฮะเอาไม่บะปงบ่เนาะชับจั่วป่าออกดงเลยพี่น้องเอ้ยจังหน่อยนี่กันย่ำหน้าเฮ็ดหาหอนชีวิตบ้านเฮาโอ้ยหินแตกเบิดแต่ไฟไหมแอนอันนี้หน้าพอใหญ่ผ้าพอใหญ่ผู้พี่น้องหน้าพญาผ้าพญาผู้ผักติ้วโอ้ยกำลังเป็นดอกผักติ้วงามอะไรเอาไปสุกกินแฉะเลยเนี่ยสุกดอกสุกยอดผักติ้วอ่อนยอดผักติ้วอ่อนกับดอกมันจะดูใบไม้โกงแม่งขนุนร้ายเหรอปะจ๊ะติ๋วอ่อนงามโว้มะข้อเป็นหน่วยแหละมะข้อเป็นหน่วยแล้วเป็นตัวปีอีหลีผักติ้วดอกผักติ้วดอกผักติ้วป่าเห็ดละโงกเห็ดปวกห้องอีแหลกป่าห้องอีแหลกเนาะป่าหน้าชะมวยกับเคยลาว
เบิดเลยไผ่ใหม่สวนเคยลาวกับสาวมวยเบิดเลยลูกเบังในงอนนะมีหน้ามีเด้เพื่องเขาฮุบเมียนะฮะฮุบมาให้มันนี่ป้าไฟใหม่จนหมดเลยพวกม่วงตัวใหญ่ๆนะ ขอไก่ขอกา พวกไก่ได้นี่ เน่นเพื่องฮุบมาให้มันลูกนี่งัวเบาเตาเลยพี่น้องก็เจ็บขา หยา เจ็บขาแล้วก็เมื่อน้ำหมูบ่ได้แล้วก็ผูกไว้อยู่นี่กินอยู่นี่นอนอยู่นี่ก็บาปน้ำนี่ลูกฮุบมาให้มันหมดนะมันก็อ้วนกับพี่อ้วนกับย่างเปลี่ยนนะแล้วเฮยเท่แล้วไปสูบเอาใหม่ยังลายอยู่น้ำนะน้ำยังลายเนาะไปเอาใหม่เนาะยันบ่อยากกินขี้ปลาเท่ถิ่นเสียงผ่าหืนๆบ้านไปแล้วแม่สิหิวมาซอยยังมันคือเห็ดสะเห็ดไส้แท้สะออกมาแทนนี้ไม่ใช่ยังอันนี้ผ่าห่อมาบอก ใหญ่ อันนี้ตัดมาอย่างนี้ไฟไหม้ส่วน หมุนวัดแล้วผมละหมุนไปเลย จนบ่ย่างหมดเนาะว้าโธ่ไหม้ส่วนเคยลาวก็ชามวยจนเกี่ยงตายเบิด ตายเบิดบ่ได้จะกบ ต้นมะม่วงเขาซื้อมาแต่ไทยผู้ได้นี่พี่น้องไหม้คักไหม้แหน่ดีเนาะจนบ่มีหยังเหลือเลยต้นข้าวมะฮุงมะลายอย่างนี้ในสวนในเฮือนพวกนี้หน่อย ลายบ่เกี่ยงออดตอดพี่น้องเอ้ยสวนสมวยโหดอยู่เบดปีป้าโทพายุลมพายุลมเห็ดของน้ำสมวยฮะเป็นยังพายุลมเห็ดของน้ำสมวยหมุนมดไหมไปจนหมดเนาะจนบ่ย่างเลยน้ำก็เรือน้อยหนึ่งบุญแต่มันบ่อนโอ้มีกบนี่ไฟลวกหมกบวบหยับหยางเนาะหมกบวบตายไปเห็นย่องอันทุกขี้ไข่บุญแต่มันบ่ไหมเที่ยงหน้าหน่อยพะไงแย่มเนาะนี่กระท่อมหน่อยพะไงแย่มนอนเย็นไผ่ลามแล้วนี่ห่างบ่ไหมจบดีไผ่ลามขึ้นน้ำพี่บ่ไหมจบดีหมอดเชยหน้าบ่หน้าเสือเนาะจนไผ่ลามเลยห่างบ่ไหมเชยนี่ตัวยังบ่ไหวอันนี้เนาะบ่ไหวอันนี้กอกตัวนั้นเด้สะไผ่ไหมไผ่ลวกโคตรเบี้ยวเลยไหมบัดให้หน้าไหมจนบ่ย่างเนาะ
โอ้ยก็ไหม้ฮอดกอกน้ำเที่ยงเก่าพญาแยมตะกี้ฝุ่นที่หายไว้มันก็ละลายหมดแล้ว มันเบิดกระสอบนะ หายไว้ตัวปีมันก็เปื่อยเนาะหายไว้ตัวปีมันก็เปื่อยเนาะ เป็นกรอบ ฝุ่นเนี่ยมันเค็มอันนี้ก็จนชิตาย นั่งดูพวกข้าว กกเผาวเนี่ยซื้อมาแต่ไทยพอได้พี่น้องเอ้ยต้นใหม่ซื้อมาปลูกกกเผาวกก ให้มันโมใหม่นี่เว้ย หมากนาวกกหมากกูด ให้มันโมใหม่นี่เว้ย ก็ต้นไผ่ต้นหมากม่วงหมากมีตายเบิดพี่น้อง แล้ เอ้ วย หัวแล้วตีนจากก็เป็นฐานเลย ไหมหันลักหัวจนบ่ยัง ก็เลย วุ่นแต่บ่ไหมเทียงเนาะโอ้ฝนตกฝนลงเนาะ เรื่องนึง เยอะอึมอยู่ ก็แก่เลยค่ะ นอนก็เย็นพะแยมแล้วก็มานอนพี่เลย จะคิวยังหนอน ไฟกับบ่ไหมจบดีเนาะหลอดกระถ่อมหน่อยนี่ก็โอเคเนาะพี่น้องมาหอนนี่กันโอ้หน่อไม้โป่งหน่อไม้โป่งไม้ไฟไหม้โป่งนอโป่งแนงขึ้นมาป้ามางี้มันหน้าเนี่ยลายหรือบ่มีผู้มาเอาเลยมางี้ลายเลยจะเอาคอข่อยคอเอาไปเอามาบ่มีใครมาเอาสักบานหงเนาะ รักเธอ ลายอยู่ได้หูดแสนน่ะมากระทินลายนี่น่ะแก่จนหมดต้นหมากลำไยต้นปีอย่างใดมันบ่เป็นหมากบ่ เดินแต่มันเนาะ เป็นทางน้อยเราต้องเอาพุยมาใส่บ่วะต้นใหญ่เลยได้นี่ มันมีหมาหน่อยเนาะ พุยหมากมาใส่ มีการมีฟังไลฟ์อยู่กันนี่ โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณสมองสุบอนที่เขามารับเบิ่งรับชมเนาะพี่น้องเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี บายดีสบายดี